ยอดน้ำน้องปอนชิมดูสิอร่อยไหมเอาแล้วครับเด็กหญิงปอนเป็นไงครับอร่อยครับผมหน้าตาเหมือนไม่อร่อยแล้วว่ะเผ็ดครับของฉันน่ะมันใส่พริกนะเขาใส่ให้ไม่กินไม่ได้ You make me feel so สวัสดีครับวันนี้พ่อปอของป่ามาทำมาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะอยู่ที่แม่สายครับ อยู่ที่ตรงข้ามสนามฝึกยุววันนะครับสถานีรถคือคนแม่สายครับลงไปตรงนู้นก็ไปเชียงรายครับวันนี้พ่อปอของป่ารีวิวครับร้านก๋วยเตี๋ยวครับร้านนึงครับอร่อยมากขอบอกเป็นก๋วยเตี๋ยวโบนัสครับชื่อดังที่แม่สายครับไปชมกันครับมีด้านหน้านะครับด้านหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวโบนัสสุดยอดนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศด้านในครับสวยงามทานอะไรดีเอ่ยดูเมนูหน่อยสิร้อนเอียงนี่บรรยากาศในร้านนะครับสนุกโบนัสลูกค้าก็ร้อนเอียงมีน้ำตกต้มยำหมูแห้งน้ำหรือเปล่าน้ำยังน้ำเก๊กเหรอน้ำมีน้ำแบบนั้นน้ำเก๊กฮวยโอเลี้ยงอัญชันมะนาวอัญชันมะนาวนะครับบรรยากาศภายในร้านก๋วยเตี๋ยวโบนัสนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสีตั้งเติมใส่ครับเอาจัดจานเลยครับฮะเส้นเล็กเอาจัดจ้านแต่ถ้าเป็นมีเหลือเอามีเหลืองเอาไปหน่อยเอาก้อนมากินยังไงเอามันเลยเอาอันกรอบหรือเอากิ๊กฮวยเอาอย่างอันกรอบอันชันต่อบรรยากาศในร้านเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับให้ชมดูกันลูกดูเมนูด้านในครับยอดอันนี้คนก็เริ่มน้อยลงมีป้ายครับราคาก๋วยเตี๋ยวโบนัสครับเข้มข้นรับรองไม่ผิดหวังมีเจ้าของตอนนี้คนเริ่มซาเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันน้ำอัญชันชามะนาวอัญชันครับโอ้ดูเสิร์ฟแบบไทยๆบอลเสิร์ฟแบบไทยๆเนาะบอลลองชิมเนาะชิมเลยกันเป็นไงอร่อยนะเดี๋ยวชิมให้ดูเนาะย้อนแสงใส่หันเนาะมาหันดำไม่หันโอ้สุดยอดใครปุ๊บโอ้ดูสีสันน่าทานขอทำให้เอกไทยแล้วก็เอกไทยลูกจับไว้กันเอกไทย1 2 3มาแล้วครับดูต้มยำของเราโอ้สุดยอดแซ่บหลาย
ความอบอุ่นแบบนี้ได้ใหม่ในปีหน้ากับการ เอาน้ำผสมมาก่อน 50ของ เข้มข้น ซีช่องสามสำหรับวันนี้เราและทีมงานทุกคนขอให้ทุกท่านสนุกสนานมีรอย อันนี้ปอนเลี่ยนครับ กันตลอด เลี่ยนปอน แล้วเจอกัน เขาเลยครับนี่ ปีหน้าครับ นอกแสงมืดนิดนึงจิต15 บาทใช่ไหมก่อนเดี๋ยวไปติดกับบัว กลับมาต่อเป็นการเลือกตั้ง 62 นะคะกกต.แถลงสรุปภาพรวมการเลือกตั้งตั้งแต่เปิดหน่วยเลือกตั้งจนถึงวันนี้ผ่านไปด้วยดีนะคะและต่อมาเรื่อง ยอด มาใช้สิทธิ์นะคะส่วนผู้ร้องเรียนค่ะจะมีการได้ร้องเรียนมายังกกต.แล้วเกือบ60เรื่องนะคะและพบว่าที่ได้กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งแล้ว3 รายติดตามจาก แต่เดี๋ยวปลามาเดี๋ยวเขาไปเอาไล่เหรอไล่สตรอเบอรี่เหรอวะไล่เบาน้อยนะไอ้นี่ไปกวาดอันทำมาทำร้อยเลย ที่เข้ามามากที่สุดขณะนี้ก็คือเรื่องของการใช้สิทธิ์ซื้อสิทธิ์ขายเสียงค่ะซึ่งมีมากถึง94 น้องบอลผสมแล้วครับสุดยอดน้ำน้องบอลชิมดูสิอร่อยไหมเอาแล้วครับเด็กหญิงบอลเป็นไงครับอร่อยครับอร่อยครับหน้าตาเหมือนไม่อร่อยเลยว่ะเผ็ดครับ ต้นคั่วด้วยซึ่งได้มีการทำบันทึกไว้แล้วและจะให้นำออกมาหลังจากที่การเสร็จค่ะอย่างที่เป็นข้างหลังนะคะไม่ได้ ไปที่ไหนเราใส่ไม่ถึงได้ ไม่สามารถลงในชื่อได้ก็สามารถติดต่อได้ค่ะนอกจากนี้ยังพบนะคะว่าการฉีดวัคซีนแล้วจะ อ๋อถ้าคนที่นี่ยังกินได้เอาอะไรนี่ไปปั๊มยาไปไหนเนาะปั๊มกี่ใบกันด้วยนะใบนั้นก็อีกใบเซนที่บอลกี่ใบเนี่ยบอลกี่ครั้งแล้วดังจริงๆไม่ต้องคุณเดี๋ยวนี้มาที่เดี๋ยวเขาจับเดี๋ยวเป็นหัวกันได้เลยเป็นพวกคลิปวันความติดตามวันนี้60 วันต่อหน้ากัน60 วันระบบเนี่ยพอครับ น้ำซุปกลมๆเผ็ดแซ่บตอนนี้เราก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยวโบนัสครับเสร็จเรียบร้อยดูโอ้เกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยครับดูคนนี้ครับซัดเยอะที่สุดเลยครับน้องปอนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูดน้ำต่อครับโอ้ชุ่มคอเรียบร้อยครับโอ้อร่อยมากเลยนะนี่ยังไงใครที่สนใจก็ลองมาชิมมาทานดูครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือโคนัทดูทางแม่สายครับแล้วก็ฝากติดตามSubscribe พระโคของฝากมาทำเที่ยวเลยครับสำหรับการรีวิวพามาทานก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยๆที่แม่สายครับวันนี้ขอตัวนะครับสวัสดีครับเที่ยงเลยดูโอ้